วัดโมราทาคุสมอรทอคูสเป็นสถานที่วัดทางพุทธศาสนาที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านมอรทอคูสกัมปารีเจนซีประเทศอินโดนีเซียสถานที่แห่งนี้อยู่ห่างจากเมืองเปกันบารูประมาณ135กิโลเมตรที่ตั้งวัดโมราทาคุสรอบบริเวณนี้จนสุดขอบของแม่น้ำกัมปาในบริเวณที่ซับซ้อนนี้มีอาคารวัดหลายแห่งที่เรียกว่าแคนดีเอลเดสต์ทูแคนดีบังสุมอลิไกสตูปและเพลงเคอร์ผู้เชี่ยวชาญด้านโบราณคดีไม่สามารถระบุได้อย่างแน่ชัดว่าวัดแห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อใดบางคนบอกว่าศตวรรษที่ 4บางคนบอกว่าศตวรรษที่ 7ศตวรรษที่ 9อย่างไรก็ตามวัดแห่งนี้ถือว่ามีอยู่ในยุคทองของศรีวิชัยดังนั้นนักประวัติศาสตร์บางคนจึงถือว่าบริเวณนี้เป็นหนึ่งในศูนย์กลางการปกครองของอาณาจักรศรีวิชัยในปี 2009 วัดโมราทาคุสได้รับการเสนอชื่อให้เป็นมรดกโลกของยูเนสโกวัดโมราทาคุสเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดในเกาะสุมาตราและเป็นสถานที่มรดกทางประวัติศาสตร์เพียงแห่งเดียวในรูปแบบของวัดในเรียววัดพุทธแห่งนี้เป็นเครื่องพิสูจน์ว่าครั้งหนึ่งพุทธศาสนาเคยพัฒนาเจริญรุ่งเรืองในพื้นที่นี้วัดนี้สร้างด้วยอิฐซึ่งแตกต่างจากวัดในชวาซึ่งทำจากหินที่นำมาจากภูเขาวัสดุสำหรับสร้างวัดโมราทาคุสโดยเฉพาะดินเหนียวถูกนำมาจากหมู่บ้านชื่อพองไข่ซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณวัดโมราทาคุสประมาณ6กิโลเมตรชื่อโป่งไข่อาจมาจากภาษาจีนโป่งแปลว่าหลุมและไข่แปลว่าที่ดินจึงอาจหมายถึงหลุมในพื้นดินซึ่งเกิดจากการขุดค้นระหว่างการก่อสร้างวัดโมราทาคุสหลุมขุดค้นในอดีตได้จมอยู่ใต้น้ำท่วมเนื่องจากสร้างอ่างเก็บน้ำไฟฟ้าพลังน้ำโคโถเพนแจงอย่างไรก็ตามในภาษาสยามคำว่าโป่งไข่คล้ายกับคำว่าปังกาลีซึ่งแปลว่าแม่น้ำและวัดนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำอาคารหลักในบริเวณนี้เป็นสถูปขนาดใหญ่ที่มีรูปทรงหอคอยซึ่งส่วนใหญ่ทำด้วยอิฐและมีหินทรายสีเหลืองจำนวนเล็กน้อยในบริเวณวัดโมราทาคุสมีอาคารวัดที่เรียกว่าแคนดีทูแคนดีบังสุสตูปมอลิไกและเพลงเคอร์นอกเหนือจากอาคารเหล่านี้ภายในกลุ่มวิหารยังพบเนินดินซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสถานที่เผากระดูกมนุษย์ในขณะเดียวกันภายนอกบริเวณนี้ก็มีอาคารเดิมที่สร้างด้วยอิฐซึ่งไม่สามารถระบุประเภทของอาคารได้วัดโมราทาคุสเป็นหนึ่งในอาคารทางพุทธศาสนาอันศักดิ์สิทธิ์ในเรียวลักษณะที่แสดงว่าอาคารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นอาคารทางศาสนาพุทธคือเจดีย์รูปทรงของเจดีย์นั้นมาจากศิลปะอินเดียยุคแรกมีลักษณะเกือบเป็นเนินเทียมเป็นรูปครึ่งวงกลมที่ปูด้วยอิฐหรือคันดินและด้านบนมีเมนสถูปเป็นลักษณะของอาคารศักดิ์สิทธิ์ทางพุทธศาสนาและมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบและการใช้งานตลอดประวัติศาสตร์ในอินเดียและในส่วนอื่นๆของโลกพุทธศาสนาตามหน้าที่เจดีย์สามารถแบ่งออกได้เป็น2ประการคือสถูปเป็นส่วนหนึ่งของอาคารเจดีย์ที่ตั้งอยู่ตามลำพังหรือเป็นกลุ่มแต่ละแห่งมีลักษณะเป็นอาคารที่สมบูรณ์เจดีย์เสริมกลุ่มให้เป็นวัดเสริมจากการใช้งานข้างต้นสรุปได้ว่าอาคารต่างๆอยู่ในบริเวณวัดโมราทาคุสส่วนที่2คือสถูปที่ตั้งแยกเดี่ยวหรือเป็นกลุ่มแต่ละหลังเป็นอาคารที่สมบูรณ์สถาปัตยกรรมของเจดีย์วัดโมราทาคุสมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากเพราะไม่พบที่อื่นในอินโดนีเซียรูปทรงของวัดนี้มีลักษณะคล้ายกับสถูปในพม่าสถูปในเวียดนามในศรีลังกาหรือสถูปโบราณในอินเดียในสมัยอโศกคือสถูปที่ประดับด้วยวงล้อและหัวสิงโตแทบจะเหมือนกับรูปปั้นที่พบในวัดโมราทาคุสตามหลักปรัชญาแล้วรูปปั้นสิงโตเองก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของการตกแต่งวัดซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของด้านดีที่สามารถเอาชนะด้านชั่วร้ายได้หรือด้านที่สว่างที่สามารถเอาชนะด้านมืดตามในคำสอนของพระพุทธศาสนาลวดลายสิงโตประดับสามารถเชื่อมโยงกับความหมายกับพระพุทธเจ้าได้เห็นได้จากชื่อเล่นที่พระพุทธเจ้าตั้งไว้ว่าสิงโตแห่งตระกูลสากยะและคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เปรียบได้กับเสียงสิมนาฏที่สามารถได้ยินดังไปทั่วทุกมุมโลกในประกาศต้นฉบับศิลปะประกาศมีเขียนไว้ว่าสิงโตที่ถือว่าดีมีอยู่4ประเภทได้แก่อุดยาตารูปสิงโตมีขาหลังทั้งสองข้างลำตัวหันกลับและมองไปข้างหลังทัศนคตินี้เรียกว่าสิหวะโลกนะชากรตะสิงโตที่มีหน้าดุร้ายมากมัตรูปินะเขานั่งโดยยกอุ้งเท้าขึ้นมักเรียกกันว่าคุมมานะสีหะอุดยตารูปสิงโตนั่งบนขาหลังมักจะวางไว้บนที่สูงเรียกว่าชมปสิมหะขชกรานตะรูปสิงโตนั่ง3ขาบนช้างเผือกขาหน้าข้างหนึ่งยกขึ้นด้านหน้าอกราวกับพร้อมที่จะกระโจนสิงโตตัวนี้มีชื่อว่าสีมากุญจาราการขุดค้นวัดโมราทาคุสในบริเวณวัดโมราทาคุสมีวัด2แห่งที่มีรูปปั้นสิงโตได้แก่วัดสุลังและวัดมอลิไกที่วัดสุลุงจะมีรูปปั้นสิงโตอยู่หน้าวัดหรือบนบันไดเข้าวัด
ที่วัดมอลิไกมีรูปปั้นสิงโตอยู่ที่มุมทั้ง4ของมูลนิธิ การจัดวางรูปปั้นสิงโตนี้ตามแนวคิดที่มีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมอินเดียมีจุดประสงค์เพื่อปกป้องอาคารศักดิ์สิทธิ์จากอิทธิพลชั่วร้ายเพราะสิงโตเป็นสัญลักษณ์ของพลังแห่งแสงสว่างหรือความดีจากการวิจัยของเวอร์เบกและ ETH เวนเดเลนสงสัยว่าอาคารวัดโมราทาคุตเคยเป็นอาคารทางพุทธศาสนาที่ประกอบด้วยอารามและวัดหลายแห่งวัดเป็นสิ่งก่อสร้างศักดิ์สิทธิ์ที่พัฒนาขึ้นในสมัยฮินดูพุทธอาคารศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าและเทพธิดาแห่งศาสนาฮินดูและพุทธศาสนาศาสนาฮินดูและพุทธศาสนามีต้นกำเนิดมาจากชมพูทวีปประเทศอินเดียดังนั้นแนวคิดที่ใช้ในการสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์จึงเหมือนกับแนวคิดที่พัฒนาและใช้ในอินเดียคือแนวคิดเรื่องน้ำมนต์อาคารศักดิ์สิทธิ์จะต้องอยู่ใกล้น้ำที่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ต่อมาน้ำจะถูกนำไปใช้ในพิธีกรรมบทบาทของน้ำไม่เพียงแต่ใช้ในพิธีกรรมเท่านั้นแต่ยังจำเป็นในทางเทคนิคในการก่อสร้างการบำรุงรักษาและความอยู่รอดของตัวอาคารด้วยเมื่อมีการสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่หนึ่งสถานที่นั้นมีศักยภาพที่จะถือว่าศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นในความพยายามที่จะสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์ศิลปินผู้สร้างมักจะให้ความสนใจกับศักยภาพอันศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่ที่จะสร้างอาคารอยู่เสมอเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่นั้นจะต้องดูแลรักษาบริเวณรอบจุดศูนย์กลางของอาคารหรือพรหมสถานและจุดสำคัญ4จุดซึ่งเป็นที่ประทับของเทพเจ้าโลกปาละผู้พิทักษ์เข็มทิศเพื่อปกป้องและรักษาความปลอดภัยบริเวณนั้นวัดปูปุรุตมานดาลาซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างสิ่งเหนือธรรมชาติและของจริงจากนั้นจึงประกอบพิธีต่างๆเพื่อชำระล้างในกรณีนี้น้ำมีบทบาทสำคัญมากในระหว่างพิธีเพราะน้ำจะทำให้สะอาดบริสุทธิ์ดังนั้นในความพยายามที่จะสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์นอกเหนือจากความศักดิ์สิทธิ์ของที่ดินแล้วสิ่งที่ต้องพิจารณาก็คือการมีอยู่หรือความพร้อมของน้ำในพื้นที่เช่นเดียวกับแนวคิดทางวัฒนธรรมของอินเดียที่ระบุว่าการมีอยู่ของภูเขาพระสุเมนอันเป็นที่ประทับของเทพเจ้านั้นล้อมรอบด้วยทะเล7แห่งดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติและเห็นได้ว่าการก่อสร้างอาคารศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่มักตั้งอยู่ใกล้น้ำเสมอสถานการณ์ทางภูมิศาสตร์ของภูมิภาคสุมาตราซึ่งมีแม่น้ำไหลขนาดใหญ่สนับสนุนแนวคิดของวัฒนธรรมอินเดียอย่างแท้จริงด้วยการไหลของแม่น้ำสายใหญ่นี้จึงสามารถหาน้ำมาประกอบพิธีกรรมได้อย่างง่ายดายนอกจากปัจจัยเรื่องน้ำแล้วปัจจัยทางเศรษฐกิจยังอยู่เบื้องหลังการก่อตั้งอาคารศักดิ์สิทธิ์ในอดีตกระแสน้ำในเกาะสุมาตราเป็นเส้นทางคมนาคมเพื่อการค้าอีกด้วยอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีมุสลิมมากที่สุดแต่พวกเขาก็ยังอนุรักษ์ดูแลรักษาโบราณสถานสมบัติทางภูมิปัญญาที่มารากเหง้าของบรรพบุรุษไว้ได้เป็นอย่างดีแตกต่างจากบางประเทศที่พยายามทำลายรากเหง้าของบรรพบุรุษตนเองเพียงเพราะมีความเชื่อที่แตกต่าง